8ไม่ใช่เหรอ เอา สวัสดีครับผมโอเคชาแนลนะครับ สวัสดีค่ะแม่เลค่ะ วันนี้เราจะมากิน เอา น่ะ ยังไม่ได้บอกชื่อเลยอะ อันนี้ตำทะเล ตำทะเลครับ แล้วก็จะมีกุ้งแล้วก็มีหมึกแล้วก็มีหอยครับหอย แมงผู้ แมงผู้ครับ คิวอีกแล้วคิวร้องอีกแล้ว เยอะครับ มานี่คิว ตัวหมึกสิ ไม่มีอะไรกินหรอกลูกวันเนี้ยวันนี้กินไม่ได้หรอกครับ แล้วก็มีผักครับหลายอย่างเลยไปแล้วครับกินกันเลย จ้าทุกคนมากินด้วยกันค่ะ ไปเลยคิวหนีแม่กินก่อนเร็วคิวกินไม่ได้หรอกเผ็ดลูกวันเนี้ยเผ็ดโอ้ยเดี๋ยวปิดแม่กินอันนี้ก่อนแล้วกัน กินหนวดหมึกของเขาเลยมังวันนี่ลวกแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นอร่อยมังวันของทะเลมังวันวันนี้ผมไม่ได้แกะนะครับ กุ้งแม่ผมแกะ เหนียวเลยหมึกยักษ์เนาะน้องคิวครับกินไม่ได้เผ็ดครับหมึกครับอร่อยค่ะ เนี่ย กินไม่ได้ลูกมันเผ็ดทำไมล่ะ มีมดด้วย แมงวันวันนี้นึกอยากกินพริกเผ็ดนี่แหละคิวแม่บอกกินไม่ได้ลูกมันเผ็ดไงวานมันลอยกระทงหัวเขียวเหนียวหมึกยักษ์ระวังมันดีดเข้าตานะกิวกินไม่ได้ไม่เชื่อแม่อีกแล้วคิวพูดไม่เชื่อแม่นี่ครับจะหลุดละจะกินอะไรมั้ยหอยก็ตัวใหญ่เอาเปลือกหอยไปแทะไปหอยก็หวานโอเคมีเสื้อหนุนไหมครับ อ
มันบังอ่ะอือหือโลหงเลยครับ กุ้งหมดแล้วเหรอ กุ้งไม่อร่อยมาละแล้วเขียวกินไม่ได้คิวอร่อยเนาะมันโอเคไม่พันข้างล่างนั้นมันหกแล้วหมุนอ่ะเพื่อหมุนอย่างเงี้ยแม่กินตำมะละเผ็ดมีสีดำหมึกคิวเอาลูกมูกใส่ทำไมไม่ขอน้ำนะรดน้ำอ่ะวันนี้มีน้ำให้สดฝนมามืดอีกแล้วเมื่อวานก็ตกวันนี้มีน้ำสดหน่อยน้ำปลาร้าอร่อยเสียงอีคิวเครือกอยู่น่ะมาละแม่อันสุดท้ายเผ็ดลับเต้นเลยน้ำไม่ล้างมือ
อันจองหมดแล้วหมดแล้วเส้นมันจะใบอร่อยเผ็ดจบมาแล้วโอเคเยอะยิ่งกว่าชีสอีก ไม่กินหอยอ่ะ ไม่เอา หอยตัวใหญ่มากเลยใหญ่มากอิ่มแล้วครับ เผ็ดก็อร่อยขี้ปูดังเกลียวโอ้ยเผ็ดอะไรอ่ะอิ่มละ อิ่มแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโอเคชาแนลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ